นะคะก็มาเที่ยวพัทยานะคะช่วงสงกรานต์พอดีเลยวันนี้ปุ๊กก็มาเที่ยวที่มอนสเตอร์อควาเรียมนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาดูสัตว์แปลกๆนะคะที่นี่ถ้าเกิดใครมากับครอบครัวนะคะมากับเด็กๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะไปดูว่าข้างในนะจะมีสัตว์อะไรที่เราไม่เคยเห็นบ้างแปลกๆบ้างนะคะเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเลิศมากในวันหยุดเลยค่ะแล้วก็ค่าตั๋วเขานะคะผู้ใหญ่คนไทยนะคะ150เด็ก80 บาทค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยควายเผือกตัวเป็นล้านหน้ามันแปลกไม่เห็นนะอันหนึ่งเอาเคนอันนี้เท่าไหร่ที่นี่ก็มีสัตว์แปลกๆมากมายเลยนะคะเมื่อกี้นี้ก็แบบมีให้อาหารปลาแล้วเขาจัดตกแต่งบรรยากาศได้ร่มรื่นมากเด็กชอบมากๆเลยแล้วก็นะเมื่อกี้เจอนะควายเผือกใช่ป่ะแพะเพิร์อะไรนะคะทำให้เราใกล้ชิดกับธรรมชาติมากเลยอ่ะอย่างนี้เพิ่งมาแค่ช่วงต้นนะอยากไปข้างในกันต่อมีอะไรต่ออีกอันนี้สวัสดีจ้าเหงาไหมตัวอะไรอ่ะน่ากลัวจัง
ใช่ตีมัน ไหนคะจระเข้ไหนอุ้ย เด็กอังกู มันอ้าปากอย่างนี้กลัวไหมของจริงหรือของปลอมอ่ะเอามาเอาเลยเอามาเอาเลยไม่เห็นแล้วนะคะ แมงกะพรุนอุ้ย กินอะไรอ่ะกินน้ำมันสดลงไปนะหนูตกใจไหมมันกินแรงขนาดนั้นเลยเหรอเต่ามูวิน ก็วันนี้นะคะพูดกับยูริแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะก็มาเที่ยวที่ Monster Aquarium เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าอากาศนี่แทบสุกเลยนะคะ น่าจะประมาณ40องศาได้นะยูริได้ลูกโป่งด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เด็กๆสนุกนะคะแล้วก็เอนจอยมากๆเลยค่ะถ้าเกิดใครมาพัทยานะคะก็แนะนำเลยนะคะเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะทุกคนใช่ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็ฝากกดซับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราเข้าไปดูในคลิปกันได้ว่าแบบโอ้โหแต่ละอันสัตว์น่ารักทั้งนั้นเลยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ